อนกี่โกงอีกทีได้ไหมได้แล้วโอ้โหมันยังไม่ฟื้นเลยว่ะเอาบอลหินซัดได้ไหมจุกลูกอยู่เลยเนี่ยเห็นลูกเลยตั้งเลยได้ไหมล่ะล้มลุกคุกคานอยู่น่ะไปธรรมชาติไม่มีแกล้งไม่กล้ากางจุกแล้วกลัวเหยี่ยวเห็นมาลองวิ่งแล้ว